มาดูการปลูกกล้วยดิจิตอลที่ศรีวิไล5 นาที 5,000 ค่ะ ย้ำ5 นาที 5,000 นะคะ ฟังไม่ผิดเลยแซงเงินเดือนวุฒิปริญญาตรีค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ปลูกกล้วยดิจิตอลนะคะ ที่ศรีวิไล5 นาที 5,000 ค่ะ สดๆกันตอนนี้เลย ขออนุญาตกลับกล้องนะคะ สวัสดีค่ะทักทายดูสดและย้อนหลังนะคะ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะคะ พิมพ์ชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะทักทายไปค่ะไปดูกันนะคะ เดี๋ยวครูเล็กกำลังจะปลูกกล้วยดิจิตอลตรงนี้ค่ะ โดยที่ครูเล็กปลูกจะมีทุเรียนแอปเปิ้ลแล้วก็ส้มค่ะ แล้วก็กล้วยนะคะ ซึ่งโอเคไหมคะเดี๋ยวครูเล็กให้ทุกคนเช็คนะคะ อันนี้ปลูกกล้วยเสร็จแล้วอันเนี้ยจะรับรายได้ประมาณ 5,000 ซึ่งมาดูกันว่าได้ไหมนะคะ ซึ่งตอนนี้มีเงินอยู่ 0.42 ใช่ไหมคะรหัสนี้นะดูนะ3453806โอเคไหมคะแล้วนะคะเราจะปลูกรหัสนี้กันค่ะโดยเริ่มทุเรียนก่อนแอปเปิลก่อนส้มก่อนกล้วยก่อนนะคะโอเคไปกันเลยค่ะปลูกแล้วนะคะทุเรียนก่อนเลยนะคะโอเคค่ะปลูกแล้วนะคะแอปเปิลค่ะอ่ะโอเคสักครู่นะคะซึ่งนะคะมาดูกันเร็ว5 นาที 5,000 นะเห็นไหมคะเมื่อกี้เราปลูกทุเรียนไป1 ลูกนะเราจะได้กำไรลูกละ 3,000 มาแล้วค่ะซึ่งเนี่ยค่ะเป็นรหัส TH827767 ใช่ไหมคะมาดูกันนะเงิน 3,000 นี้มาจากไหนเห็นไหมเงินเข้า 3,000 มาจากรหัสนะคะน้องออนพารวยนะคะโอเคไหมนี่ได้แล้ว 3,000 นะคะไปกันต่อค่ะปลูกแอปเปิล 3,000 นะเราจะรับรายได้ลูกละ 1,500 จากแอปเปิลค่ะโอเคนะคะเงินเมื่อกี้ 3,000 นะเด้งเข้ามาอีก 1,500 เป็น 4,500 ค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะเงินเข้า 3,000 แล้ว 1,500 นะคะโอเคไหมนะคะไปต่อค่ะปลูกส้มนะคะ 1,000 บาทค่ะเงินจะไหลเข้าหารหัสนี้ 500 บาทนะคะไปกันต่อเลยนะคะไปดูกันมาแล้วค่ะยังไม่ถึง5 นาทีเลย 5,000 แล้วเป็นไงคะไม่ถึง5 นาทีได้ 5,000 แล้วค่ะนะแซงวุฒิปริญญาตรีไหมคะไปกันต่อค่ะปลูกกล้วยนะคะ300 บาทกันนะคะเงินจะเข้าหาอีก150คือรหัสนี้เลยจ้าดูซิว่ามาไหมโอเคนะคะไม่มานะคะเพราะฉะนั้น5 นาที 5,000 ค่ะโอ้โหนะไปดูกันต้นผลไม้ของเราไปดูกันค่ะนะคะไปดูกันนะคะก็คือเช็คผลไม้จากตรงนี้ค่ะนี่เลยนะคะแล้วไปตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะให้ดูนะเมื่อกี้เราปลูกจากเครื่องนี้คือรหัส8277678นะนี่ค่ะ8277678ได้ละ150มาดูต้นส้มกันเมื่อกี้เราปลูกส้มไปใช่ไหมคะรหัสอะไรคะที่ปลูกส้ม TH82777678นี่ค่ะ TH827768ได้500ค่ะมาดูแอปเปิลกันค่ะเมื่อกี้เราใช้รหัส TH8นะ2777678นะคะนี่เลยค่ะขายแอปเปิลได้ 1,500 จาก TH8777678ค่ะได้ละ 1,500 นะคะมาดูทุเรียนค่ะเมื่อกี้เราปลูกทุเรียนด้วยรหัส TH82777678และเราก็ขายทุเรียนได้คือรหัส TH82778ได้ทั้งหมด 5,000 ค่ะมาไวไปไวค่ะ5 นาที 5,000 และคนที่ได้ก็คือคุณออนค่ะคุณออนอยู่ในไลฟ์ครูเล็กนี่เลยค่ะน้องออนทุ่งสาหร่ายไตรนะคะไม่ถึง5 นาทีรับไปแล้ว 5,000 ค่ะเป็นไงคะ5 นาที 5,000
นะคะโอ้ยนะคะหาได้ที่ไหนใช่ไหมคะทางบ้านนะคะแล้วเมื่อเรารับรายได้ทางนี้เราแปลงวอเชอร์ไปเป็นเงินสดใช้ได้อันนี้ถอนเข้าบัญชีได้เอาไปช้อปปิ้งสินค้านะในชีวิตประจำวันได้นี่เลยเจ้าตัวน้องออนคุณทุ่งฟ้าไหลนะคะเห็นไหมมีเติมมือถือได้ด้วยอยากจะช้อปปิ้งของกินของใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนี่คือห้างของเราใครปลูกกล้วยเท่ากับมีห้างเป็นของตัวเองและห้างของเรานี้ก็มีสินค้าที่วางขายในร้านสะดวกซื้อพี่ลาพี่โชว์มาหมดแล้วนะเจ้าคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องควักเงินสดซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวันแต่เราจะมีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชาติโดยไม่ต้องควักเงินสดเลยจ้าและเงินก็จะไหลแบบนี้ตลอดชีวิตวนเข้าซ้ำๆตลอดชาติตลอดชีวิตโดยไม่ต้องควักเงินสดสักบาทนะคะแล้วเราก็จะชนะเงินเฟ้อของแพงหรือเราจะแปลงเงินสดไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ให้ดูตัวอย่างสินค้าที่เราใช้กันทุกอาทิตย์ซื้อทุกอาทิตย์ทุกเดือนจนตายวันนี้เรามีเงินช้อปปิ้งด้วยไอเทมกล้วยดิจิตอลโดยนะคะใช้งบเพียง300 บาทอนาคตคุณก็จะได้5 นาที 5,000 แบบนี้แหละซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆแบบนี้ไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่คุณสมัครศิวิไลกับใครก็ได้โดยเฉพาะ168กุญซือศิวิไลสมัครกับคนที่ติดแฮชแท็ก168กุญซือศิวิไลเพราะเรามีกลุ่มสอนงานให้ค่ะกลุ่มสอนงานเราจะเป็นแบบนี้นะทุกเที่ยงอะค่ะเราจะมีสอนคนใหม่ใช้งบ300ครั้งเดียวจบนะคะในการปลูกกล้วยค่ะแต่คุณต้องสมัครก่อนนะคุณต้องสมัครก่อนนี่ค่ะสมัครฟรีกับคนแชร์ที่ติดแฮชแท็ก168กุญซือศิวิไลทุกท่านเพราะเราไม่ได้รับสายงานอื่นนอกจาก168กุญซือศิวิไลเท่านั้นกำงบมา300แล้วสมัครผ่านลิงก์คนแชร์168กุญซือศิวิไลแล้วขอเข้ากลุ่มไลน์168กุญซือศิวิไลกลุ่มไลน์นี้และทุกเที่ยงนะจันทร์ถึงอาทิตย์เราจะสอนคนใหม่ปลูกกล้วยให้มีรายได้แบบ5 นาที 5,000 นั่นเองค่ะโดยเราจะมีบรรยายทุกเที่ยงโดยผู้เชี่ยวชาญด้านออนไลน์มนุษย์เงินแสนเงินล้านที่ประสบความสำเร็จกับออนไลน์มันเล่าให้ฟังซึ่งห้องจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นเราจะสอนให้ทุกคนกำเงินมา300 บาทแต่มีเงินไหลเข้าตลอดชาติตลอดไปตลอดชีวิตค่ะนะคะเพราะฉะนั้นจะเข้าห้องนี้ได้ต้องสมัครฟรีติดต่อคนแชร์ที่มีแฮชแท็ก168กุญซือศิวิไลค่ะแล้วเราจะพาทุกคนนะให้มีเงินงอกเงยตลอดชาติตลอดชีวิตนะคะเราทำได้แล้วนะคะโอเคไปละ